สวัสดีค่ะกับช่อง Everything is Easy by ยายาใครชอบอะไรง่ายๆสบายๆมาชมช่องนี้ค่ะวันนี้เรามาปักผ้าเป็นของขวัญวันแม่กันนะคะวันแม่ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วใครคิดอะไรไม่ออกลองมาปักผ้าเป็นของขวัญให้แม่กันดีกว่าค่ะเราจะปักดอกมะลิซ้อนนะคะเป็นดอกมะลิ3 มิติค่ะส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะปักดอกมะลิทึบนะคะแบบปักทึบธรรมดาเราก็มีสอนนะคะก็สามารถดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะก็สามารถที่จะนำมาใช้ในแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราปักทึบแค่นั้นเองนะคะได้ที่เราใช้ปักนะคะก็จะใช้อยู่ที่3 เส้นยกเว้นตัวดอกไม้นะคะตัวดอกไม้เราใช้2 เส้นแล้วก็ตัวกรอบของตัวรูปการ์ตูนนะคะรูปแม่กับลูกเนี่ยการปักด้นหอยหลังนะคะก็จะเป็น2 เส้นแค่นั้นเองสำหรับผู้ชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะช่องของเราก็จะทำอาหารอาหรับนะคะอาหารอียิปต์แล้วก็จะมีการปักผ้าด้วยมือแบบนี้แล้วก็จะมีการเย็บผ้าด้วยมือนะคะยังไงก็ลองติดตามชมวิดีโอกันนะคะขอบคุณมากค่ะ